เห็นจุดดำๆพวกนี้ไหมครับนี่ไม่ใช่เม็ดทรายสีดำแต่อย่างใดมันถูกเรียกว่าเช็คเฮดท็อกหรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าเม่นเช็คพวกนี้มันถูกฝังไว้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2มันคือกับดักเหล็กแหลมพวกมันจะมี2แบบมีทั้งแบบใหญ่และมีน้ำหนักมากที่เอาไว้หยุดรถถังและเรือที่จะมาเทียบท่าส่วนอันที่เห็นอันนี้มันมีขนาดเล็กเอาไว้กันพวกทหารที่จะมาขึ้นบกตามชายฝั่งตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2จนมาถึงปัจจุบันก็ผ่านมา79ปีพวกกับดักต่างๆพวกนี้ก็ยังหลงเหลือให้เห็นทั้งกับดักระเบิดและเม่นเช็คใครที่ไปเที่ยวทะเลชอบถอดรองเท้าเดินเวลาเดินก็มองตามเท้าด้วยว่าตัวเองกำลังเหยียบอะไรอยู่